เพื่อนๆครับในโลกแห่งศรัทธาเรามักจะได้ยินเรื่องราวของมหาเทพผู้สถิตอยู่บนยอดเขาสูงเทียมฟ้าหรือพระอริยสงฆ์ที่ปลีกวิเวกบำเพ็ญเพียรในป่าลึกที่ห่างไกลผู้คนแต่เคยสงสัยไหมครับว่าถ้ามีรหัสพลังงานบางอย่างที่ทรงพลังถึงขั้นสยบพญามารได้อยู่หมัดแต่เขากลับเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ในจุดที่ไม่มีมนุษย์คนไหนบนโลกก้าวล่วงเข้าไปถึงลองหยุดคิดดูนิดหนึ่งนะครับถ้าวันนี้คุณมีอิทธิฤทธิ์มหาศาลบันดาลอะไรก็ได้ตามใจนึกพิกัดไหนบนโลกคือที่ที่คุณอยากจะไปอยู่ที่สุดครับสำหรับมหาเถระที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้พิกัดที่ท่านเลือกไม่ใช่สวงสวรรค์ที่สวยงามแต่มันคือจุดที่ลึกที่สุดมืดมิดที่สุดและมีแรงดันมหาศาลพอที่จะขยี้ทุกอย่างให้แหลกละเอียดได้ในพริบตาที่นั่นคือสะดือทะเลครับลองจินตนาการตามผมนะครับคนที่มีฤทธิ์ระดับเปลี่ยนจักรวาลได้ทำไมถึงยอมลงไปนั่งเงียบๆอยู่ใต้ก้นบึ้งมหาสมุทรที่ไม่มีแม้แต่แสงแดดส่องถึงท่านไปเพื่อหนีความวุ่นวายหรือจริงๆแล้วท่านกำลังเฝ้าระวังอะไรบางอย่างบางสิ่งที่อันตรายจนโลกเบื้องบนรับมือไม่ไหวและมันกำลังรอเวลาที่จะอุบัติขึ้นในอนาคตอันไกลนี้วันนี้จัสลอจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปถอดรหัสผ่านของมหาเถระที่ชื่อว่าพระอุปคุตครับท่านคือบุคคลที่หน้าประวัติศาสตร์กระแสหลักแทบจะลบชื่อทิ้งไปแต่ในโลกของ Deep Law ท่านคือกุญแจดอกสุดท้ายที่ถูกซ่อนไว้ใต้เงื้อมมือของกาลเวลาเพื่อรอคอยการถูกปลดพันธนาการออกมาปกป้องโลกในยามที่เกิดวิกฤตขั้นสูงสุดทำไมแม้แต่จักรพรรดิผู้เกรียงไกรอย่างพระเจ้าอโศกมหาราชผู้กุมชะตาคนทั้งชมพูทวีปถึงต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดในการส่งราชทูตและขบวนเกียรติยศไปอัญเชิญพระที่ไม่มีใครรู้จักองค์นี้ให้ขึ้นมาจากน้ำและรหัสลับที่ซ่อนอยู่ในชื่อของท่านจะบอกอะไรเราเกี่ยวกับภารกิจกู้โลกครั้งนี้ยินดีต้อนรับสู่การเดินทางครั้งใหม่ของ Just Law กับซีรีส์ The Deep Ocean Sage อุปคุตมหาเถระปราบมารใน EP 1 The Guardian of the Abyss ผู้พิทักษ์ใต้สะดือทะเลเตรียมตัวให้พร้อมครับเพราะนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามระหว่างความนิ่งจากก้นบึ้งกับพายุแห่งอัตตาของจอมมารมหาเอปิกแห่งมหาสมุทรได้อุบัติขึ้นณบัดนี้ครับก่อนที่เราจะไปดูสงครามประลองฤทธิ์เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจต้นกำเนิดของท่านก่อนครับเพราะในมิติของ Just Law ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องบังเอิญพระอุปคุตไม่ได้ปรากฏกายพร้อมจีวรหรือปาฏิหาริย์มาตั้งแต่ต้นท่านเกิดหลังพุทธกาลประมาณ200ปีณเมืองมัทุราประเทศอินเดียเมืองนี้ไม่ได้เป็นแค่จุดยุทธศาสตร์ทางการค้าแต่มันคือศูนย์กลางแห่งกลิ่นหอมของอินเดียโบราณสภาพบ้านเมืองในยุคนั้นเต็มไปด้วยความคึกคักอาคารบ้านเรือนสลักจากหินทรายสีนวลตาสองข้างทางเต็มไปด้วยร้านขายเครื่องเทศและไม้หอมกลิ่นของไม้จันหอมที่เคี่ยวจนได้ที่ผสมกับกลิ่นกำยานและดอกมะลิป่าที่โชยมาตามลมท่ามกลางบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยกลิ่นที่ใช้สำหรับบูชาเทพเจ้าชั้นสูงนี่เองคือที่ที่เด็กหนุ่มที่ชื่อว่าอุปคุตเติบโตขึ้นมารูปลักษณ์ของท่านในตอนนั้นไม่ได้ดูเป็นนักรบหรือผู้มีอิทธิฤทธิ์เลยครับท่านเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่มีบุคลิกนิ่งสงบผิวพรรณผ่องใสจากการคลุกคลีอยู่กับเครื่องหอมธรรมชาติและมีดวงตาที่ดูเยือกเย็นดุจน้ำในสระที่ไร้ระลอกคลื่นท่านใช้เวลาทั้งวันอยู่กับการคัดเลือกไม้หอมการบดเครื่องเทศและการปรุงกลิ่นแต่ในขณะที่มือของท่านกำลังทำงานใจของท่านกลับเริ่มตั้งคำถามถึงความหอมที่ไม่มีวันจางหายท่านเริ่มมองเห็นว่ากลิ่นหอมภายนอกนั้นประเดี๋ยวประดาวแต่กลิ่นแห่งความดีและพลังแห่งจิตต่างหากที่เป็นของจริงเพื่อนๆสงสัยไหมครับว่าทำไมคนขายเครื่องหอมถึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์ในหลายตำนานหรือเป็นเพราะอาชีพนี้สอนให้เขาเรียนรู้ที่จะกลั่นสาระสำคัญออกมาจากวัตถุหยาบๆเหมือนกับการที่ท่านเรียนรู้ที่จะกลั่นเอาความวุ่นวายของโลกออกไปจนเหลือเพียงจิตที่บริสุทธิ์และทรงพลังมหาศาล ช
จากเด็กหนุ่มที่ปรุงเครื่องหอมให้มนุษย์และเทวดาวันหนึ่งท่านตัดสินใจละทิ้งกลิ่นหอมทั้งโลกเพื่อออกตามหารหัสแห่งความพ้นทุกข์จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ที่ไม่มีใครเทียบได้ในด้านสมาบัติคำถามที่น่าสนใจคือในเมื่อชีวิตของท่านเพียบพร้อมอยู่แล้วในฐานะลูกเศรษฐีเจ้าของกิจการเครื่องหอมทำไมท่านถึงเลือกทิ้งทุกอย่างในคัมภีร์อโศกาวทานระบุไว้ชัดเจนครับว่าจุดเปลี่ยนของท่านเริ่มมาจากสัญญาระหว่างพ่อกับลูกและการเห็นความจริงผ่านสิ่งที่ตัวเองทำพ่อของท่านเคยสัญญากับพระสานวสิกะเถระหรือบางแห่งเรียกพระสานวาสีศิษย์ของพระอานนท์ไว้ว่าถ้ามีลูกชายจะยกให้บวชครับแต่ด้วยความที่อุปคุตเป็นเด็กฉลาดและช่วยงานที่ร้านได้ดีมากพ่อจึงขอผลัดวันประกันพรุ่งมาตลอดจนกระทั่งอุปคุตเติบโตขึ้นและได้ใช้เวลาอยู่กับการปรุงเครื่องหอมในร้านทุกวันท่านเริ่มสังเกตเห็นสัจธรรมที่ซ่อนอยู่ในกลิ่นหอมครับกลิ่นที่หอมที่สุดเมื่อแตะจมูกเพียงชั่วครู่ก็จางหายไปมันคือความสุขที่ฉาบฉวยและไม่คงทนท่านเริ่มตระหนักว่าหากมนุษย์ยังวิ่งไล่ตามกลิ่นหอมหรือกิเลสที่ไม่มีวันเต็มแบบนี้ชีวิตก็คงไม่ต่างจากคนที่พยายามปักน้ำใส่ตะกร้าที่รั่วเมื่อพระสานวสิกะเถระกลับมาเยี่ยมอีกครั้งท่านจึงเข้าพบและฟังธรรมจนเกิดดวงตาเห็นธรรมในระดับโสดาบันตั้งแต่อยู่ที่ร้านเครื่องหอมนั่นเองครับความหอมทั้งโลกที่เคยคลุกคลีกลายเป็นสิ่งจืดชืดไปทันทีเมื่อเทียบกับกลิ่นแห่งความสงบที่ท่านเพิ่งค้นพบหลังจากนั้นท่านจึงตัดสินใจบวชอย่างเป็นทางการและเข้าสู่กระบวนการกลั่นจิตอย่างเข้มข้นท่านไม่ได้บรรลุธรรมด้วยการเดินจงกรมธรรมดาครับแต่ท่านเป็นเลิศในด้านสมาบัติหรือการทำสมาธิขั้นสูงท่านฝึกฝนการเข้าฌานจนจิตนิ่งสนิทดุจผลึกแก้วสามารถแยกแยะกายกับจิตออกจากกันได้อย่างเด็ดขาดจนในที่สุดท่านก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญามีฤทธิเดชครอบจักรวาลและรหัสลับที่สำคัญต่อมาคือชื่อของท่านครับอุปคุตชื่อนี้ถ้าเราถอดรหัสออกมามันมีความหมายที่น่าทึ่งมากอุปแปลว่าเข้าไปหรือใกล้ส่วนคุตแปลว่าการคุ้มครองหรือซ่อนหรือเป็นความลับพอมารวมกันจึงหมายถึงผู้คุ้มครองในที่ลับหรือผู้ที่ถูกซ่อนไว้ในที่ลับลองถามตัวเองดูนะครับคุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งชีวิตก็ซ่อนเราไว้จากโอกาสหรือความสำเร็จบางอย่างบางทีมันอาจจะไม่ใช่ความโชคร้ายแต่มันคือการถูกซ่อนเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมที่สุดหรือเปล่าเหมือนที่พระอุปคุตถูกซ่อนไว้เพื่อรอเวลาปราบพยันตรายที่กำลังจะอุบัติขึ้นในอนาคตเพื่อนๆเห็นอะไรไหมในชื่อของท่านมีคำพยากรณ์ซ่อนอยู่ในนั้นมาตั้งแต่ต้นแล้วครับท่านถูกกำหนดมาแล้วว่าจะต้องเป็นบุคคลที่ถูกซ่อนไว้จากโลกภายนอกเพื่อทำหน้าที่เป็นกุญแจดอกสุดท้ายของพุทธศาสนาในยามที่วิกฤตเดินมาถึงตัวหลังจากที่ท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเลิศด้านสมาบัติแล้วท่านกลับทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดท่านเลือกเดินหันหลังให้ชื่อเสียงและทางโลกและมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งมหาสมุทรเพียงลำพังท่านใช้ฤทธิ์อภิญญาเนรมิตรัตนคราปราสาทหรือเรือนแก้วสว่างไสวขึ้นมาณใจกลางสะดือทะเลก่อนจะก้าวลงสู่ความมืดมิดที่แสงอาทิตย์ส่องไปไม่ถึงหลายคนสงสัยครับว่าทำไมพระอรหันต์ผู้ทรงฤทธิ์ขนาดนี้ถึงไม่เลือกจำพรรษาในป่าลึกหรือสร้างวัดอยู่ท่ามกลางศรัทธาของชาวเมืองมัทุราแต่กลับเลือกทิ้งโลกเบื้องบนลงไปอยู่ใต้ก้นบึ้งมหาสมุทรในบันทึกโบราณและคติความเชื่อสายล้านนาบอกรหัสลับไว้ครับว่าท่านต้องการสถานที่ที่สงบสงัดขั้นสูงสุดสถานที่ที่ไม่มีเสียงสรรเสริญไม่มีกลิ่นอายของกิเลสและไม่มีความวุ่นวายของมนุษย์มารบกวนข่ายยานของท่านได้แม้แต่น้อยลองนึกภาพตามนะครับการลงไปอยู่ใต้ทะเลลึกไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันคือการ disconnect เพื่อ connect ครับท่านตัดการเชื่อมต่อจากโลกภายนอกทั้งหมดเพื่อไปเชื่อมต่อกับสภาวะธรรมที่ละเอียดที่สุดในจุดที่นิ่งที่สุดของโลกเพื่อนๆคิดว่าคนเราต้องมีความนิ่งในใจขนาดไหนครับถึงจะทนอยู่กับความมืดมิดและแรงดันมหาศาลใต้ทะเลได้เป็นร้อยปี เพื่อนๆครับคำว่าสะดือทะเลที่พระอุปคุตท่านเลือกจำศีลเนี่ยในทางโบราณคดีมันไม่ใช่แค่หลุมลึกธรรมดานะครับแต่มันคือ the great void หรือจุดที่พลังงานของโลกไหลมารวมกันเป็นจุดเดียว
ลองนึกภาพหลุมดำกลางมหาสมุทรที่ดูดกลืนทุกอย่างลงไปแต่พระอุปคุตกลับเนรมิตเรือนแก้วขึ้นมาสวนกระแสพลังงานนั้นท่านใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวและใช้แรงดันมหาศาลใต้ทะเลเป็นเครื่องช่วยกลั่นจิตให้แกร่งยิ่งกว่าเพชรที่นี่คือสถานที่ที่การเวลาหยุดนิ่งและเป็นจุดที่ท่านใช้เฝ้ามองความเป็นไปของโลกโดยที่โลกมองไม่เห็นท่านนี่แหละครับคือคำจำกัดความของพิกัดที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์พิกัดที่ท่านเลือกนั้นลึกจนแสงแดดส่องไปไม่ถึงแต่ในความมืดนั้นเรือนแก้วของท่านกลับส่องสว่างด้วยรัศมีแห่งธรรมท่านใช้เวลาในแต่ละวันเข้าฌานสมาบัติเสวยวิมุตติสุขอย่างสงบโดยมีเหล่าพญานาคและเทวดาแห่งท้องทะเลคอยอารักขาและมาขอฟังธรรมเป็นครั้งคราวสรุปแล้วท่านลงไปที่สะดือทะเลก็เพื่อกลั่นจิตและเฝ้าระวังพยันตรายที่จะอุบัติขึ้นในอนาคตเพื่อเป็นหลักประกันชั้นหนึ่งของพระพุทธศาสนาและกุญแจดอกสุดท้ายที่จะทำงานก็ต่อเมื่อโลกถึงจุดวิกฤตจนไม่มีใครเอาอยู่แล้วเท่านั้นท่านซ่อนตัวอยู่ใต้เกลียวคลื่นอย่างแนบเนียนจนดูเหมือนว่าโลกจะลืมชื่อของท่านไปแล้วจนกระทั่งแรงสั่นสะเทือนจากมหาโปรเจกต์ของพระเจ้าอโศกมหาราชได้แผ่ซ่านลงไปถึงก้นบึ้งมหาสมุทรเป็นสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วที่ผู้คุ้มครองในที่ลับจะต้องกลับขึ้นมาทำหน้าที่ของท่านอีกครั้งในขณะที่พระอุปคุตกำลังดิ่งลึกอยู่ในกระแสแห่งความสงบนิ่งนานนับร้อยปีโลกเบื้องบนกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับพระเจ้าอโศกมหาราชจักรพรรดิผู้เกรียงไกรทรงกำลังเริ่มต้นมหาโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาแต่เพื่อนๆครับพระเจ้าอโศกไม่ได้เริ่มชีวิตจากการเป็นนักบุญในอดีตท่านคือจันทาโศกหรืออโศกผู้ดุร้ายนักล่ากระหายอำนาจที่เหี้ยมโหดถึงขั้นสร้างคุกนรกไว้ทรมานศัตรูแต่ทุกอย่างพังทลายลงที่สงครามกลิงคะภาพซากศพที่กองเป็นภูเขาเสียงร้องระงมของเด็กกำพร้าและหญิงม่ายและแม่น้ำทยาที่เปลี่ยนเป็นสีเลือดแดงฉานในสนามรบครั้งนั้นคือเสียงหวีดร้องที่พุ่งตรงเข้าถึงจิตวิญญาณของท่านจนกษัตริย์นักรบต้องหลั่งน้ำตาและทิ้งดาบลงถาวรท่านตรัสคำที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลว่าเราชนะด้วยอาวุธมามากพอแล้วต่อจากนี้เราจะชนะด้วยธรรมความรู้สึกผิดชอบชั่วดีนี่เองครับที่เป็นเชื้อเพลิงให้ท่านตัดสินใจเปลี่ยนพิมพ์เขียวของทั้งชมพูทวีปด้วยการสร้างพระเจดีย์ถึง 84,000 องค์เพื่อไถ่บาปและกระจายรหัสธรรมลงสู่ทุกอนูของแผ่นดินไม่จบแค่นั้นครับท่านยังประกาศจัดงานมหาสมโภชหรือการฉลองครั้งมโหฬารที่ยาวนานถึง7 ปี 7 เดือน 7 วันมันคืองานที่รวมตัวผู้คนนับล้านพระอรหันต์นับแสนและเหล่าเทวดาที่จำแรงกายลงมาร่วมอนุโมทนาแสงไฟจากประทีปนับล้านดวงถูกจุดขึ้นจนสว่างไสวไปถึงชั้นฟ้าทว่ายิ่งแสงสว่างเจิดจ้าเท่าไหร่เงามืดก็ยิ่งเข้มข้นเท่านั้นยิ่งนานบุญยิ่งใหญ่ขนาดนี้พลังงานด้านมืดก็ยิ่งสั่นสะเทือนครับในขณะที่พระเจ้าอโศกกำลังจะจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่พญามารรวสวัตตีผู้ครองสวรรค์ชั้นสูงสุดกลับมองลงมาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความริษยาเพื่อนๆคิดว่าพญามารจะปล่อยให้แสงสว่างนี้กลบรัศมีของท่านไปง่ายๆหรือครับฟังถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจสงสัยว่าทำไมมารถึงไม่ได้มาจากนรกที่มืดมิดแต่กลับมาจากวิมานที่สวยงามหรูหราที่สุดบนสวรรค์ชั้นที่ 6เพราะภาพจำของมารในหัวเราต้องมีเขามีหางผิวกายสีดำและสถิตอยู่ท่ามกลางกองไฟในนรกใต้ดินไม่ใช่หรอนั่นก็เพราะเราได้รับอิทธิพลจากคติความเชื่อทางตะวันตกเข้ามาแบบไม่รู้ตัวครับแนวคิดเรื่องเซแทนหรือลูซิเฟอร์ที่เป็นทูตสวรรค์ผู้ทรยศแล้วถูกขับไล่ลงไปปกครองข่มนรกมืดมิดกลายเป็นภาพจำสากลผ่านสื่อและภาพยนตร์จนเราเอามาปะปนกับมารในพุทธศาสนาแต่ในความเป็นจริงนรกของพุทธไม่ได้มีพื้นที่ให้มารไปซ่องสมกำลังครับพื้นที่ตรงนั้นคือที่สำหรับผู้เสวยกรรมพวกเปรตที่ตัวสูงเท่าต้นตาลหรืออสุรกายที่รูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวพวกเขาไม่ใช่กองทัพของพญามารนะครับแต่พวกเขาคือนักโทษที่กำลังชดใช้กรรมของตัวเองอย่างทุกข์ทรมานพวกเขาไม่มีพลังอำนาจพอจะไปจองเวรพระพุทธเจ้าหรือขัดขวางงานบุญระดับจักรพรรดิได้หรอกครับคนคุมนรกตัวจริงคือพระยายมราช
ซึ่งท่านเป็นเทวดาสายกุมพันธ์ทำหน้าที่เหมือนผู้พิพากษาที่เที่ยงธรรมท่านไม่ใช่คู่ปรับของพระพุทธเจ้าแต่เป็นผู้รักษากฎแห่งกรรมของจักรวาลเห็นความน่ากลัวที่แท้จริงหรือยังครับว่าพญามารรวสวัตตีไม่ใช่ปีศาจกระจอกจากก้นนรกที่คอยมาขู่ให้เรากลัวแต่ท่านคือเทวบุตรมารผู้มีบุญมหาศาลสถิตบนสวรรค์ชั้นที่6ท่านไม่ได้ใช้ความกลัวเข้าขู่แต่ท่านใช้อำนาจและความหลงเข้าครอบนำซึ่งนั่นรับมือยากกว่าปีศาจในนรกหลายเท่าตัวนักพญามารเริ่มแผลงฤทธิ์ครับท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสกลับมืดมิดดุจกลางคืนพายุที่ไม่มีที่มาโหมกระหน่ำจนเครื่องบวงสรวงพินาศเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นทั่วงานพิธีทำให้เหล่าพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาต่างรู้ดีว่านี่ไม่ใช่ภัยธรรมชาติแต่มันคือการจู่โจมจากมิติที่มองไม่เห็นและนี่คือจุดเริ่มต้นของความจนตรอกครับเพราะกองทัพทหารที่เก่งที่สุดในโลกของพระเจ้าอโศกก็ยังต้องพ่ายแพ้ให้กับสายลมและเงาของพญามารอย่างราบคาบพระเจ้าอโศกทรงตกพระทัยมากครับท่านจึงเรียกประชุมเหล่าภิกษุสงฆ์นับแสนรูปเพื่อถามคำถามเดียวว่าใครจะสามารถคุ้มครองงานบุญนี้จากพญามารได้แต่คำตอบที่ได้รับกลับมีเพียงความเงียบครับแม้จะมีพระอรหันต์อยู่ตรงนั้นนับแสนรูปแต่ทุกคนต่างรู้ดีว่าฤทธิ์ของพญามารรวสวัตตีนั้นสูงส่งเกินกว่าที่ใครจะต่อกรได้ไหวเพื่อนๆลองคิดดูนะครับถ้าคุณเป็นพระเจ้าอโศกจักรพรรดิผู้กุมอำนาจทหารนับล้านในมือแต่ศัตรูของคุณคือพญามารที่ไม่มีตัวตนแต่มีฤทธิ์เดชระดับจักรวาลอาวุธที่จับต้องได้จะไปทำอะไรได้ในนาทีที่มืด8ด้านแบบนี้คุณจะหันไปหาใครในขณะที่สภาสงฆ์กำลังเผชิญกับวิกฤตที่ไม่มีทางออกพระเถระผู้ใหญ่ก็ได้รำลึกถึงคำพยากรณ์ลับที่ถูกส่งต่อกันมาว่าหากในอนาคตเกิดภัยคุกคามต่อพระศาสนาเกินกว่าที่จะรับมือไหวให้มุ่งหน้าไปอัญเชิญผู้เป็นเลิศด้านสมาบัติณเรือนแก้วใต้ก้นบึ้งมหาสมุทรผู้ที่เปรียบเสมือนกุญแจดอกสุดท้ายของจักรวาลนี้สภาสงฆ์จึงส่งภิกษุผู้ทรงฤทธิ์ดำดิ่งลงไปสู่ก้นบึ้งมหาสมุทรเพื่อส่งสัญญาณปลุกกุญแจดอกที่ว่านี้ให้ตื่นขึ้นและทันทีที่รหัสอัญเชิญไปถึงแรงสั่นสะเทือนมหาศาลก็ตอบรับกลับมาจากใต้สะดือทะเลเป็นสัญญาณยืนยันว่ากลไกแห่งผู้พิทักษ์เริ่มทำงานแล้วทั้งฝั่งพระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อทราบข่าวก็เร่งจัดขบวนเกียรติยศไปรอรับที่ชายฝั่งทันทีราชทูตยืนประจันหน้ากับเกลียวคลื่นพร้อมส่งจิตอธิษฐานสื่อสารเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อยืนยันว่าบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่กุญแจดอกสุดท้ายจะต้องถูกไขเพื่อปลดล็อกความสว่างไสวคืนสู่โลกเบื้องบนวินาทีนั้นเองครับกุญแจดอกสุดท้ายเริ่มทำงานท่ามกลางความมืดมิดนิรันดร์ใต้ท้องทะเลพระอุปคุตค่อยๆลืมตาขึ้นจากการเข้าฌานสมาบัติรัศมีธรรมจากเรือนแก้วสว่างจ้าทะลุแรงดันน้ำมหาศาลขึ้นมาจนผิวน้ำเรืองรองท่านรู้แล้วว่าเวลาของการซ่อนตัวสิ้นสุดลงและภารกิจพิทักษ์โลกในฐานะกุญแจดอกสุดท้ายได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการก้าวแรกที่ท่านเหยียบลงบนผืนทรายท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงของขบวนราชทูตไม่ใช่แค่การกลับมาของพระเถระองค์หนึ่งครับแต่มันคือการปรากฏตัวของ The Guardian of the Abyss ผู้ที่โลกกำลังรอคอยให้มาสยบพายุแห่งอัตตาของจอมมารแต่เรื่องนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับเพราะใน EP 2 The Duel of Miracles ศึกประลองฤทธิ์ปิดตายพญามารการปะทะกันระหว่างความนิ่งจากก้นมหาสมุทรและพายุคลั่งจากสวรรค์ชั้นสูงสุดกำลังจะอุบัติขึ้นเมื่อพญามารไม่ได้มาเพียงลำพังแต่เนรมิตกองทัพอสูรและอิทธิฤทธิ์มืดที่สั่นสะเทือนไปทั้งโลกธาตุพระอุปคุตจะใช้ไม้เด็ดอะไรมาสยบจอมมารและรหัสลับที่ท่านใช้สะกดพญามารไว้จนยอมสยบนั้นคืออะไรห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดตำนานบทต่อไปและอยากร่วมถอดรหัสความลี้ลับไปกับเราอย่าลืมกด Subscribe ติดตามช่อง Just Law และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่เวลา EP 2 อัปโหลดเพื่อนๆจะได้เป็นกลุ่มแรกที่ได้เข้าถึงความลับนี้ก่อนใคร
ชอบคลิปนี้กดไลค์ใช่กดแชร์หรือมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับพระอุปคุตคอมเมนต์มาคุยกับผมด้านล่างได้เลยผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนขออำนาจคุณพระอุปคุตเถระบันดาลให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุขสงบและเปี่ยมด้วยสติปัญญาในการใช้ชีวิตคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองและขอให้เป็นผู้ชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวงเช่นเดียวกับมหาเถระผู้ชนะมารท่านนี้ครับแล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวที่ลึกกว่าที่เคยรู้ครับ